วัสดีค่ะวันนี้มาเจอกับออดแอดแต่เช้าเลยค่ะออดแอดออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5กว่าเกือบ6 โมงเช้านะคะวันนี้เราแอบเห็นค่ะมีคนมารอน้องด้วยเจ้าขาวสุรเดชค่ะนั่งรอน้องที่หน้าปากซอยนะพอเห็นออดแอดเดินออกมาก็วิ่งแบกพุงมาเลยค่ะน่ารักมากๆวันนี้วีรกรรมเยอะกันจริงๆดูเจ้าขาวสิคะที่กินน้ำเขาล่ะเจ้าขาวเนี่ยค่อนข้างตึงจัดในหมู่บ้านเลยนะคะเรื่องการต่อยตีเนี่ยเขาถนัดมากๆเลยไม่มีใครกล้ายุ่งกับเจ้าขาวสุรเดชค่ะเจ้าขาวนี่เรียกว่าเป็นไอดอลของออดแอดเลยนะคะเขามักจะสอนออดแอดทำอะไรหลายๆอย่างค่ะออดแอดก็จะทำตามนะเจ้าขาวสุรเดชเขาเป็นแมวดุมากๆนะคะแต่เขารักออดแอดมากๆเขาจะคอยตามดูแลออดแอดอยู่ตลอดเวลาค่ะถ้าเจ้าขาวนั่งอยู่ตรงไหนก็แสดงว่าออดแอดอยู่แถวๆนั้นค่ะไม่ไกลกันเหตุการณ์ต่อจากนี้ค่ะเจ้าขาวนั่งอยู่โคนต้นไม้ออดแอดอยู่บนปลายไม้ก็คือย่ามองหานะคะแต่ไม่เจอขาวนั่งอยู่ก็เลยมองตามขาวขึ้นไปโอ้โหอยู่บนยอดไม้แล้วค่ะตอนนี้เริ่มกระวนกระวายแล้วนะคะดูเหมือนว่าจะลงไม่ได้นะเริ่มหาทางลงแล้วค่ะขึ้นได้แต่ดูท่าทางว่าจะลงไม่ได้นะคะเริ่มปั่นป่วนแล้วค่ะตอนนี้เริ่มนิ่งนะคะมองซ้ายมองขวาแล้วพี่ขาวก็นั่งเป็นกำลังใจค่ะแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ปั่นป่วนอย่างมากแล้วค่ะตอนนี้เริ่มร้องแล้วนะคะเริ่มร้องหาคนช่วยแล้วนะย่าเองก็ช่วยไม่ได้นะคะเพราะต้นไม้สูงมากๆย่าก็พยายามเรียกนะคะให้เขาปีนลงมานะแต่ดูท่าทางว่าออดแอดจะกลัวมากๆเลยนะคะก็นานแล้วค่ะพี่ขาวก็นอนให้กำลังใจเลยค่ะไม่ช่วยอะไรเลยเริ่มนิ่งแล้วค่ะเริ่มมองแล้วค่ะเริ่มร้องเรียกย่าแล้วตอนนี้ก็นอนแล้วนะคะผ่านไปนานมากๆแล้วค่ะตอนนี้ย่าก็พยายามช่วยอยู่นะคะให้เขากระโดดลงมาใส่มือค่ะแต่ก็ไม่กล้าโดดลงมานะคะสุดท้ายก็ต้องโทรเรียกปู่ค่ะให้ปู่ปีนขึ้นไปเอาลงมานะดีนะคะที่ปู่ยังไม่แก่มากนะยังมีแรงปีนอยู่ตอนนี้ก็ลงมาแล้วค่ะท่าทางก็ยังตกใจอยู่นะคะยังกลัวอยู่ค่ะตอนนี้เริ่มหายกลัวแล้วค่ะเริ่มจะเล่นงานน้องหมาแล้วเจ้าออดแอดเจ็บไม่เคยจำเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาชมกันฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะสวัสดีค่ะ